สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนิมิกซ์ที่เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางกันค่ะ สงครามโลกครั้งที่1ซึ่งทำให้ชาวโลกตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายและแม้แต่ช่วงต้นของสงครามโลกครั้งที่2อาวุธหลักของกองทัพเรือก็คือเรือรบที่มีขนาดใหญ่และหนักซึ่งจะใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มเรือของศัตรูจากระยะไกลการรบทางทะเลในยุคนั้นจึงเน้นไปที่การยิงปืนใหญ่ต่อสู้กันเป็นหลักด้วยเหตุนี้ประเทศมหาอำนาจทั่วโลกจึงมุ่งมั่นในการพัฒนาเรือรบที่มีการป้องกันที่แข็งแกร่งกว่าเรือของศัตรูและติดตั้งปืนใหญ่ขนาดใหญ่และเพื่อช่วยเสริมเรือรบที่มีความเร็วต่ำพวกเขาจึงพัฒนาเรือลาดตระเวนที่มีความเร็วมากกว่าเรือรบ 30%แต่เพื่อให้ได้ตามเกณฑ์ความเร็วนี้จำเป็นจะต้องใช้เครื่องยนต์ขนาดใหญ่ทำให้ขนาดของเรือลาดตระเวนใหญ่ขึ้นและเพิ่มความสามารถในการป้องกันจนกลายเป็นเรือประจันบานลาดตระเวนนอกจากนี้ในการรบทางทะเลการตรวจการก็มีความสำคัญเป็นเพราะเพื่อให้สามารถตรวจพบศัตรูก่อนและโจมตีจากระยะไกลด้วยปืนใหญ่ดังนั้นจะมีการวิจัยวิธีการใช้งานเครื่องบินลาดตระเวนในทะเลหลังสงครามโลกครั้งที่1อังกฤษได้สร้างเรือหลวงอาร์คลอยเยอร์โดยการดัดแปลงจากเรือสินค้าซึ่งเป็นเรือลำแรกที่สร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการปฏิบัติการกับเครื่องบินลาดตระเวนในทะเลและต่อมาอังกฤษได้สร้างเรือบรรทุกเครื่องบินโดยการดัดแปลงเรือลาดตระเวน HMS Furious เรือลำนี้ได้ถอดป้อมปืนด้านหน้าออกและทำด่านฟ้าเรียบเพื่อให้เครื่องบินขึ้นลงได้และเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 1917 กัปตันเอ็ดเวิร์ด แฮร์ริง ดันนิงได้ประสบความสำเร็จในการนำเครื่องบินลงจอดบนเรือและในวันที่ 7 สิงหาคมเขาได้ประสบความสำเร็จในการลงจอดเป็นครั้งที่ 2แต่ในวันเดียวกันนั้นเองเขาพยายามจะลงจอดเป็นครั้งที่ 3แต่ล้มเหลวและเสียชีวิตหลังจากนั้นได้มีการถอดป้อมปืนที่ด้านท้ายเรือออกและติดตั้งลิฟต์สำหรับเครื่องบินประจำเรือ2ตัวเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้ง่ายต่อการปฏิบัติการทางเครื่องบินบนเรือและในวันที่ 18 กรกฎาคม 1918 อังกฤษได้ใช้เรือ HMS Furious ในการโจมตีฐานทัพอากาศของศัตรูบนบกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเรือบรรทุกเครื่องบินเหตุการณ์นี้เรียกว่าเหตุการณ์การโจมตีเมืองทันเดนอย่างไรก็ตามในช่วงเวลานั้นภารกิจหลักของเรือบรรทุกเครื่องบินก็ยังคงเป็นการลาดตระเวนเป็นหลักหลังจากการปรากฏตัวของเรือฟิวเลียสและเมื่อประสิทธิภาพของเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใช้งานในการบรรทุกเครื่องบินลาดตระเวนได้รับการพิสูจน์แล้วประเทศมหาอำนาจทั่วโลกจึงเริ่มพัฒนาเรือบรรทุกเครื่องบินโดยการดัดแปลงเรือรบเก่าอังกฤษได้ซื้อเรือบรรทุกคนโดยสารจากอิตาลีและพัฒนาเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกที่มีโครงสร้างด่านฟ้าขนาดใหญ่ที่เครื่องบินสามารถขึ้นและลงจอดได้นั่นก็คือเรือรบหลวงอากัสต่อมาก็คือโฮโชของญี่ปุ่นซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินตั้งแต่แรกและ HMS Hermes ของอังกฤษซึ่งเข้าประจำการหลังโฮโชอย่างไรก็ตามแนวคิดที่จะใช้เรือบรรทุกเครื่องบินในการลาดตระเวนโดยวางไว้ด้านหน้าของกองเรือได้เปลี่ยนไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่2โดยเฉพาะอย่างยิ่งการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ของญี่ปุ่นและการรบในทะเลมาเลย์ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ยุทธศาสตร์ของกองเรือแต่ละประเทศเปลี่ยนไปทำให้การโจมตีเป้าหมายระยะไกลด้วยเครื่องบินประจำเรือจำนวนมากกลายเป็นองค์ประกอบสำคัญของการรบทางทะเลโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ในการรบทางทะเลนี้อย่างแข่งขันก็คือสหรัฐอเมริกาซึ่งสูญเสียเรือรบจำนวนมากของกองเรือแปซิฟิกในเหตุการณ์ที่เพิร์ลฮาร์เบอร์หลังจากการประกาศเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่2สหรัฐอเมริกาได้สร้างเรือบรรทุกเครื่องบินหลายสิบลำพร้อมกันและทุ่มเงินมหาศาลในการพัฒนาเครื่องบินประจำเรือแบบใหม่ระหว่างสงครามแปซิฟิกสหรัฐได้สร้างเรือบรรทุกเครื่องบินถึง17ลำทำให้มีกองกำลังเรือบรรทุกเครื่องบินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกหลังสงครามโลกครั้งที่2สหรัฐอเมริกาซึ่งกลายเป็นประเทศมหาอำนาจพร้อมกับสหภาพโซเวียตได้นำเทคโนโลยีล่าสุดมาใช้เนื่องจากอิทธิพลของสงครามเย็นและได้เป็นผู้นำในการพัฒนาหลักการปฏิบัติการและอุปกรณ์ของเรือบรรทุกเครื่องบินจนถือได้ว่าเป็นตำราของการปฏิบัติการเรือบรรทุกเครื่องบินสหภาพโซเวียตก็พยายามที่จะตามสหรัฐอเมริกาให้ทันแต่เนื่องจากความเสียหายที่ได้รับในช่วงสงครามโลกครั้งที่2แทนที่จะสร้างกองเรือบรรทุกเครื่องบินเหมือนกับสหรัฐจึงเลือกใช้กลยุทธ์ในการพัฒนากำลังขีปนาวุธเพื่อตอบโต้แทน
นั่นคือกลยุทธ์ที่จะยิงขีปนาวุธหลายร้อยลูกในคราวเดียวใส่กองเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐเพื่อทำให้เรือบรรทุกเครื่องบินไร้ประสิทธิภาพในขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาเองก็มีข้อถกเถียงหลายประการเกี่ยวกับความเหมาะสมในการปฏิบัติการของเรือบรรทุกเครื่องบินจำนวนมากในสถานการณ์ที่มีอาวุธนิวเคลียร์อยู่ฝ่ายทหารของสหรัฐซึ่งไม่ค่อยให้ความสำคัญกับอันตรายของนิวเคลียร์ในเวลานั้นคิดว่าหากเกิดสงครามพวกเขาเพียงแค่ทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ลงใจกลางของฝ่ายศัตรูและสงครามก็จะจบลงดังนั้น USS United States ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินยุคถัดไปของสหรัฐในขณะนั้นจึงถูกวางแผนให้มีการทำเป็นแพลตฟอร์มโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์โดยมีเป้าหมายในการปฏิบัติการกับเครื่องบินประจำเรือที่มีน้ำหนัก 45 ตันซึ่งสามารถบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์หนัก 5 ตันได้แต่เมื่อกองทัพอากาศสหรัฐที่แยกตัวออกมาจากกองทัพบกได้แสดงความไม่พอใจว่ามีการจัดสรรงบประมาณให้กับกองทัพเรือมากเกินไปการสร้างเรือจึงถูกระงับไปเพียงแค่ 5 วันหลังจากเริ่มต้นอย่างไรก็ตามเมื่อจำนวนประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์เพิ่มขึ้นเช่นสหภาพโซเวียตอังกฤษและฝรั่งเศสทำให้เกิดดุลยภาพแห่งความหวาดกลัวและเกิดสถานการณ์ที่ไม่สามารถใช้อาวุธนิวเคลียร์ได้ง่ายๆในสงครามแนวคิดเรือบรรทุกเครื่องบินแบบใหม่ที่สามารถแสดงกำลังทางทหารได้ทั่วทุกทะเลทั่วโลกไม่เพียงแต่มหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรแปซิฟิกเท่านั้นจึงได้รับความสนใจอีกครั้งในปี 1955 สหรัฐอเมริกาได้พัฒนาเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นฟอเรสโตซึ่งถูกเรียกว่าเป็นซูเปอร์แคริเออร์ลำแรกเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นฟอเรสโตได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนของเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใช้ในสงครามโลกครั้งที่ 2มาเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่มากที่เป็นมาตรฐานของกองทัพสหรัฐในปัจจุบันเรือชั้นฟอเรสโตมีความยาวถึง330 เมตรและมีระวางขับน้ำถึง 75,000 ตันสามารถบรรทุกเครื่องบินประจำเรือได้สูงสุดถึง90 ลำมีการต่อเรือชั้นนี้รวม4 ลำและมีการต่อเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นคิตตี้ฮอคที่มีขนาดใหญ่กว่าอีก4 ลำเรือชั้นฟอเรสโตและคิตตี้ฮอคได้รับการขนานนามว่าเป็นซูเปอร์แคริเออร์เนื่องจากมีขนาดใหญ่มากเมื่อเทียบกับเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีอยู่แต่เดิมแต่ระหว่างขับเคลื่อนในการปฏิบัติการของเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่เหล่านี้ยังไม่เป็นที่น่าพอใจเมื่อขนาดของตัวเรือเพิ่มขึ้นจึงต้องมีถังเชื้อเพลิงขนาดมหึมาสำหรับปฏิบัติการทางเรือและอุปกรณ์ต่างๆและต้องมีถังเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องบินประจำเรืออีกทำให้มีต้นทุนการสร้างมหาศาลและค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการที่สูงมากรวมถึงการใช้เชื้อเพลิงที่เพิ่มขึ้นกองทัพเรือสหรัฐจึงต้องตกอยู่ในความกังวลอีกครั้งเพื่อแก้ไขปัญหานี้ด้วยเหตุนี้กองทัพเรือสหรัฐจึงนำเอาเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ใช้ในเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์มาทดลองใช้กับเรือบรรทุกเครื่องบินจนเกิดเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ลำแรกของโลกนั่นก็คือเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Enterprise เรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Enterprise มีระวางขับน้ำถึง 95,000 ตันเรือนี้มีข้อดีคือมีค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการที่ถูกกว่าเนื่องจากใช้เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์จึงจำเป็นจะต้องมีเพียงถังเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องบินประจำเรือเท่านั้นแต่ต้นทุนสำหรับการต่อเรือในเวลานั้นสูงถึง$450 ล้านซึ่งมากกว่าต้นทุนการต่อเรือบรรทุกเครื่องบินแบบดั้งเดิมถึง3 เท่าจึงเกิดคำถามว่าเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์1 ลำมีประสิทธิภาพมากกว่าเรือบรรทุกเครื่องบินแบบดั้งเดิมมากกว่า3 ลำหรือไม่อย่างไรก็ตามหลังจากวิกฤตการณ์ขีปนาวุธคิวบาและการปฏิบัติการในสงครามและความขัดแย้งต่างๆได้พิสูจน์แล้วว่าเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์มีประสิทธิภาพมากกว่าในการปฏิบัติการทางทหารกองทัพเรือสหรัฐจึงตัดสินใจสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่ที่ใช้งานในช่วงทศวรรษ 1970 ด้วยระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์เรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์รุ่นต่อไปคือเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนิมิกซ์ซึ่งเริ่มมีการต่อเรือในปี 1968 และเข้าประจำการในปี 1975 เรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนิมิกซ์มีการต่อเรือขึ้นทั้งหมด 10 ลำทำให้เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีการต่อเรือมากที่สุดเป็นอันดับ 2 รองจากชั้น X6 ซึ่งมี 24 ลำเรือชั้นนิมิกซ์มีขนาดด่านฟ้าเล็กกว่าเรือชั้น Enterprise เล็กน้อยแต่เป็นเรือรบลำแรกที่มีระวางขับน้ำมากกว่า 100,000 ตันซึ่งทำให้กล่าวได้ว่าเป็นเรือรบที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เพื่อขับเคลื่อนตัวเรือขนาดมหึมานี้เรือมีการใช้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบน้ำอัดความดัน
A4W 2 เครื่องที่มีกำลังการผลิต550เมกะวัตต์พลังงานที่ผลิตได้นี้ใช้ขับเคลื่อนกังหันไอน้ำ4ตัวซึ่งสร้างกำลัง 260,000 แรงม้าในการขับเครื่องใบพัด4ใบและระบบปล่อยเครื่องบินขึ้นจากเรือเครื่องปฏิกรณ์ A4W ใช้พื้นที่น้อยกว่ามีความเสถียรภาพดีกว่าและการบำรุงรักษาง่ายกว่าเครื่องปฏิกรณ์ A2W 8 เครื่องที่ใช้ในเรือ Enterprise จึงถือว่าเป็นเครื่องปฏิกรณ์ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากโดยถูกใช้อย่างต่อเนื่องในเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Nimitz ทั้ง 10 ลำที่มีการต่อขึ้นในช่วง 30 ปีนอกจากนี้เรือชั้น Nimitz ยังได้รับการออกแบบบนพื้นฐานของความผิดพลาดและประสบการณ์จริงทั้งหมดที่สลัดได้เรียนรู้จากการใช้เรือบรรทุกเครื่องบินจนถึงทศวรรษ 1960 ทำให้ได้รับการประเมินว่าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีการออกแบบดีเยี่ยมแม้ว่าเรือรุ่นถัดไปอย่างชั้น Taylor Alford จะมีการเปลี่ยนแปลงบางส่วนเช่นการเปลี่ยนระบบปล่อยเครื่องบินเป็นแบบแม่เหล็กไฟฟ้าแต่โครงสร้างพื้นฐานเช่นด่านฟ้าและโรงเก็บเครื่องบินยังคงไม่เปลี่ยนแปลงด้วยการปรากฏตัวของเรือชั้น Nimitz กองทัพสหรัฐจึงได้รับการยอมรับในความสามารถที่แท้จริงในการส่งกำลังทหารไปยังทั่วทุกที่ทั่วโลกได้ตามที่ต้องการเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Nimitz มีความยาวทั้งหมด330 เมตรมีระวางขับน้ำเต็มที่ 120 ตันและมีระวางขับน้ำมาตรฐาน 91,400 ตันโดยเรือลำที่ 5 USS Abraham Lincoln เป็นเรือลำแรกที่มีระวางขับน้ำมาตรฐานเกิน 100,000 ตันระวางขับน้ำมาตรฐานหมายถึงระวางขับน้ำในสภาวะปกติส่วนระวางขับน้ำเต็มที่หมายถึงเมื่อบรรทุกน้ำหนักมากที่สุดเหมาะกับขนาดที่มีลูกเรือถึง 6,012 คนระยะการเดินเรือเกือบไม่จำกัดและมีความเร็วสูงสุดมากกว่า30นอตซึ่งเทียบเท่ากับความเร็ว56กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถบรรทุกเครื่องบินได้มากถึง90ลำนอกจากนี้ยังติดตั้งเรดาร์จำนวนมากเพื่อช่วยในการปฏิบัติการของเครื่องบินและการตรวจจับค่าศึกในบริเวณใกล้เคียงมีขนาดใหญ่มากโดยพื้นที่ด่านฟ้ามีขนาดเทียบเท่ากับสนามฟุตบอล3สนามแต่เรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Nimitz มีแนวโน้มที่จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเล็กน้อยตามลำดับตั้งแต่ลำที่1จนถึงลำที่10เรือลำที่ใหญ่ที่สุดมีระวางขับน้ำเต็มที่ถึง 114,000 ตันหากนำเรือชั้น Nimitz ขึ้นมาบนบกความสูงของเรือจะเทียบเท่ากับตึก24ชั้นและน้ำหนักของสมอที่ใช้หยุดเรือมีน้ำหนักถึง27ตันและโซ่ที่เชื่อมต่อกับสมอนี้มีน้ำหนักประมาณ160กิโลกรัมต่อข้อภายในเรือยิ่งน่าประหลาดใจเนื่องจากมีผู้อยู่อาศัยมากกว่า 6,000 คนจึงมีโบสถ์สถานีวิทยุไปรษณีย์โรงพยาบาลร้านอาหารร้านเสริมสวยธนาคารและอื่นๆภายในเรือโดยมีแพทย์ประจำการถึง11คนจึงเรียกได้อย่างเต็มปากว่าเป็นเมืองลอยน้ำทหารสามารถรับจดหมายและพัสดุผ่านทางไปรษณีย์ได้โดยใช้เครื่องบินขนส่ง C2 ในการส่งจดหมายและพัสดุรวมถึงสนับสนุนการเปลี่ยนและส่งลูกเรือเพิ่มเติมหรือเมื่อจำเป็นต้องใช้ชิ้นส่วนอะไหล่เครื่องบินที่เสียอย่างเร่งด่วนก็จะใช้เครื่องบินขนส่ง C2 นี้เช่นกันระยะการเดินเรือของเรือชั้น Nimitz นั้นไม่มีขีดจำกัดในทางทฤษฎีแต่กลับมีข้อจำกัดในการปฏิบัติการไม่รู้จบเพราะอาหารหมดเมื่อมีผู้คน 6,000 คนรับประทานอาหารทุกวันปริมาณอาหารที่ต้องการจึงมหาศาลดังนั้นเรือส่งกำลังบำรุงจึงจะต้องขนส่งอาหารและวัสดุจำเป็นอื่นๆมายังเรือบรรทุกเครื่องบินอย่างสม่ำเสมอเรือใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบเดิมต้องมีเรือบรรทุกน้ำมันติดตามเพื่อเพิ่มเชื้อเพลิงเมื่อหมดแต่เมื่อเรือบรรทุกชั้น Nimitz ขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์จึงไม่จำเป็นจะต้องมีเรือบรรทุกน้ำมันอีกต่อไปนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับอาวุธของเรือชั้น Nimitz กันบ้างค่ะอาวุธพื้นฐานของเรือชั้น Nimitz ประกอบด้วยขีปนาวุธ ESSM ขีปนาวุธ Sea Sparrow อาวุธป้องกันภัยทางอากาศฟาลังและขีปนาวุธ RAM เป็นต้นเมื่อเทียบกับขนาดเรือชั้น Nimitz มีอาวุธค่อนข้างน้อยและเรือชั้น Nimitz บางลำไม่ได้ติดตั้งอาวุธเหล่านี้อย่างครบถ้วนจึงอาจกล่าวได้ว่ามีอาวุธไม่เพียงพอเมื่อเทียบกับขนาดอันใหญ่โตของเรืออย่างไรก็ตามเนื่องจากเรือบรรทุกเครื่องบินปฏิบัติการร่วมกับกองเรือที่ทำหน้าที่ป้องกันจึงไม่สามารถกล่าวได้ว่ามีความสามารถในการป้องกันที่ไม่เพียงพอหากพิจารณากองเรือบรรทุกเครื่องบินโดยใช้เรือ USS Ronald Reagan ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Nimitz ที่สังกัดกองเรือที่7ซึ่งมีพื้นที่ปฏิบัติการในมหาสมุทรแปซิฟิกเป็นตัวอย่างกองเรือจะประกอบด้วยเรือลาดตระเวนติดตั้งระบบ Aegis ชั้นไทกอนดิโลกาจำนวน3ลำเรือพิฆาตติดตั้งระบบ Aegis
ชั้นซัมวัตจำนวน1ลำเรือพิฆาตติดตั้งระบบอีจิสชั้นอเลนเบิร์ตจำนวน8ลำเรือยกพลขึ้นบกจู่โจมชั้นอเมริกาจำนวน1ลำเรือสะเทินน้ำสะเทินบกขนาดใหญ่จำนวน4ลำเรือกวาดทุ่นระเบิด4ลำเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้นลอสแอนเจลิสจำนวน4ลำเรือสนับสนุนเรือดำน้ำจำนวน1ลำเรือส่งกำลังบำรุงจำนวน6ลำและเรือกวาดทุ่นระเบิดจำนวน2ลำทั้งหมดนี้จะช่วยป้องกันเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น USS Ronald Reagan แน่นอนว่าในภาวะปกติเรือทั้งหมดนี้ไม่ได้เดินทางไปด้วยกันแต่ในสถานการณ์สงครามกองเรือเหล่านี้จะเคลื่อนที่รวมตัวกันเรือชั้นนิมิกสามารถบรรทุกเครื่องบินได้สูงสุดถึง90ลำและเรือโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกชั้นอเมริกาสามารถบรรทุกเครื่องบินได้ประมาณ40ลำหากรวมเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินที่ประจำการบนเรือพิฆาตแต่ละลำจะมีอากาศยานรวมมากกว่า150ลำนอกจากนี้เรือขนส่งและเรือสะเทินน้ำสะเทินบกยังสามารถขนส่งกำลังพลได้ถึง 20,000 นายในยามสงครามซึ่งรวมถึงหน่วยรบพิเศษอย่าง Navy SEAL อีกด้วยนี่คือกำลังรบของกองเรือบรรทุกเครื่องบิน1กองเครื่องบินที่ประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนิมิกส์ประกอบด้วยเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าอย่าง E-2C Hawkeye เครื่องบิน FA-8EF Super Hornet เครื่องบิน EA-6B และเฮลิคอปเตอร์พลังทางอากาศของเครื่องบินประจำเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนิมิกส์เพียง1ลำเทียบเท่ากับกำลังทางอากาศของประเทศทั่วไปทั้งประเทศเมื่อเปรียบเทียบกำลังรบของกองเรือบรรทุกเครื่องบินรวมถึงเครื่องบินประจำเรือแล้วมีความแข็งแกร่งมากกว่ากำลังทางทหารทั้งหมดของประเทศทั่วไปมีการวิเคราะห์ว่ากองทัพเรือจีนต้องใช้กำลังถึง 40% ของกำลังทั้งหมดเพื่อทำลายกองเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐเพียงกองเดียวนอกจากนี้เทคโนโลยีนวัตกรรมที่นำมาใช้ในการพัฒนาเรือชั้นนิมิกส์คือระบบสำหรับปล่อยเครื่องบินระบบปล่อยเครื่องบินที่ใช้ไอน้ำร้อนที่ผลิตจากเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์เพื่อดันเครื่องบินขับไล่อย่างแรงทำให้เครื่องบินสามารถขึ้นบินได้อย่างมั่นคงแม้ในระยะทางสั้นด้วยเหตุนี้จึงสามารถออกแบบโดยไม่ต้องมีทางลาดกระโดดโดยสามารถส่งเครื่องบิน Super Hornet ขึ้นบินได้ถึง12ลำต่อนาทีในทางทฤษฎีและได้รับการประเมินว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าฐานทัพอากาศบนภาคพื้นดินเนื่องจากเครื่องบิน Super Hornet บินขึ้นเหมือนฝูงแมลงเรือบรรทุกเครื่องบินของกองเรือสหรัฐจึงมีฉายาว่าลังของ Hornet ปัจจุบันสหรัฐมีเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนิมิกส์จำนวน10ลำและเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นเจเลอร์ฟอร์ดจำนวน1ลำรวมทั้งเรือโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกที่สามารถรองรับอากาศยานขึ้นลงแนวดิ่งได้อีก9ลำจึงอาจกล่าวได้ว่าสหรัฐมีเรือบรรทุกเครื่องบินรวม20ลำเมื่อเกิดปัญหาทางทหารขึ้นมีคำพูดที่ประธานาธิบดีสหรัฐมักจะถามเสมอนั่นก็คือเรือบรรทุกเครื่องบินของเราอยู่แถวนั้นหรือไม่และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนิมิกส์ท่านผู้ชมอยากให้ทางช่องทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์และการสนับสนุนช่องทุกช่องทางนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ